Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Renting a place with pronunciation and tones. Looking for a long-term rental. Hello. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello. สวัสดีครับ Do you still have a room available? ตอนนี้ยังมีห้องว่างไหมครับ ตอนนี้ยังมีห้องว่างไหมครับ Do you still have a room available? ตอนนี้ยังมีห้องว่างไหมครับ Yes. What type are you interested in? มีค่ะสนใจแบบไหนคะมีค่ะสนใจแบบไหนคะ Yes. What type are you interested in? มีค่ะสนใจแบบไหนคะ Condo or house? คอนโดหรือบ้านคอนโดหรือบ้าน Condo or house? คอนโดหรือบ้าน I'd like a condo. อยากได้คอนโดครับ อยากได้คอนโดครับ I'd like a condo. อยากได้คอนโดครับ I live alone. อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว I live alone. อยู่คนเดียว What's your budget? งบประมาณเท่าไหร่คะงบประมาณเท่าไหร่คะ What's your budget? งบประมาณเท่าไหร่คะ Around 10,000 to. ประมาณเดือนละหมื่นถึง ประมาณเดือนละหมื่นถึง Around 10,000 to. ประมาณเดือนละหมื่นถึง 15,000 baht per month. 15,000ได้ไหมครับ 15,000ได้ไหมครับ 15,000 baht per month. 15,000ได้ไหมครับ Yes. 35 square meters. มีค่ะห้องขนาด35ตารางเมตรมีค่ะห้องขนาด35ตารางเมตร Yes. 35 square meters. มีค่ะห้องขนาด35ตารางเมตร 13,000 baht per month. เดือนละ 13,000 บาทเดือนละ 13,000 บาท 13,000 baht per month. เดือนละ 13,000 บาท Does that include the maintenance fee? รวมค่าส่วนกลางไหมครับ รวมค่าส่วนกลางไหมครับ Does that include the maintenance fee? รวมค่าส่วนกลางไหมครับ Is the cleaning fee included? รวมทำความสะอาดไหมครับ รวมทำความสะอาดไหมครับ Is the cleaning fee included? รวมทำความสะอาดไหมครับ How much is the electricity per unit? คิดค่าไฟหน่วยละเท่าไหร่ครับ คิดค่าไฟหน่วยละเท่าไหร่ครับ How much is the electricity per unit? คิดค่าไฟหน่วยละเท่าไหร่ครับ Yes, included. รวมแล้วค่ะรวมแล้วค่ะ Yes, included. รวมแล้วค่ะ But water and electricity are paid separately. แต่น้ำไฟจ่ายตามจริงแต่น้ำไฟจ่ายตามจริง But water and electricity are paid separately. แต่น้ำไฟจ่ายตามจริง What's the minimum contract? สัญญาขั้นต่ำกี่เดือนครับ สัญญาขั้นต่ำกี่เดือนครับ What's the minimum contract? สัญญาขั้นต่ำกี่เดือนครับ Minimum 1 year. ขั้นต่ำ1 ปีค่ะขั้นต่ำ1 ปีค่ะ
Minimum 1 year. ขั้นต่ำ1 ปีค่ะ If I sign for 1 year. ถ้าสัญญา1 ปี ถ้าสัญญา1 ปี If I sign for 1 year. ถ้าสัญญา1 ปี Can you lower the price? ลดราคาได้ไหมครับ ลดราคาได้ไหมครับ Can you lower the price? ลดราคาได้ไหมครับ Let me check with the owner first. ขอลองคุยกับเจ้าของก่อนนะคะ ขอลองคุยกับเจ้าของก่อนนะคะ Let me check with the owner first. ขอลองคุยกับเจ้าของก่อนนะคะ The owner can reduce it to 12,000 baht. เจ้าของลดให้เหลือ 12,000 บาทได้ค่ะ เจ้าของลดให้เหลือ 12,000 บาทได้ค่ะ The owner can reduce it to 12,000 baht. เจ้าของลดให้เหลือ 12,000 บาทได้ค่ะ Okay. โอเคครับ โอเคครับ Okay. โอเคครับ Can I see the room first? ขอเข้าไปดูห้องก่อนได้ไหม ขอเข้าไปดูห้องก่อนได้ไหม Can I see the room first? ขอเข้าไปดูห้องก่อนได้ไหม This room is perfect. ห้องนี้โอเคเลยครับ ห้องนี้โอเคเลยครับ This room is perfect. ห้องนี้โอเคเลยครับ I'll take it. ผมเอาห้องนี้ ผมเอาห้องนี้ I'll take it. ผมเอาห้องนี้ When would you like to start the contract? ต้องการเริ่มสัญญาเมื่อไหร่คะ ต้องการเริ่มสัญญาเมื่อไหร่คะ When would you like to start the contract? ต้องการเริ่มสัญญาเมื่อไหร่คะ Can I start next month? เริ่มต้นเดือนหน้าได้ไหมครับ เริ่มต้นเดือนหน้าได้ไหมครับ Can I start next month? เริ่มต้นเดือนหน้าได้ไหมครับ Yes. You can leave a deposit today. ได้ค่ะ วันนี้วางมัดจำก่อนได้เลย ได้ค่ะ วันนี้วางมัดจำก่อนได้เลย Yes. You can leave a deposit today. ได้ค่ะ วันนี้วางมัดจำก่อนได้เลย Can I transfer now? โอนเลยได้ไหมครับ โอนเลยได้ไหมครับ Can I transfer now? โอนเลยได้ไหมครับ Sure. I'll send you the bank details. ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ Sure. I'll send you the bank details. ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ I'll send you the transfer slip as well. ส่งสลิปให้ด้วยนะครับ ส่งสลิปให้ด้วยนะครับ I'll send you the transfer slip as well. ส่งสลิปให้ด้วยนะครับ Renting a place with pronunciation and tones.